ถ้าเอาความรักของตัวเองไปเปรียบกับการวิ่งเทรลนี่คือความเป็นธรรมชาติจริงๆคือธรรมชาติในตัวเขาแล้วธรรมชาติในตัวเราความชอบอะไรที่เหมือนกันก็สามารถที่จะอยู่ในเรสซึ่งยาวนานมากๆด้วยกันได้ ก็ความพิเศษที่เห็นก็คืออันดับแรกก็คือเขาสวยครับถูกใจโดนใจดูเหมือนเด็กน่ารักแต่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเราเองนี่คือสิ่งที่เราอินทัชกันทั้งคู่เพเป็นคนที่แบบคือเข้ากับคนอื่นได้ง่ายเป็นมนุษยสัมพันธ์ดีพูดง่ายๆเพราะว่าจริงๆเรารู้จักกันด้วยกิจกรรมที่เราชอบเหมือนกันคือเราชอบวิ่งเทรลค่ะจากที่เคยเริ่มวิ่งตั้งแต่ระยะ10 กิโล 20 ถึง 50 กิโลแล้วหลังจากนั้นก็จุดประกายเข้ามาวิ่งถึงระยะ100 โลสามารถวิ่งได้ถึงซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีเป้าหมายชัดเจนที่ตั้งใจจะทำมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราอยู่ในสถานสุดท้ายของเราเลยก่อนที่เราจะตัดสินใจแต่งงานนะคะโป่งแยง100 ไมล์ด้วยกัน100 ไมล์ก็คือ167 กิโลเมตรแต่ว่าเราวิ่งไปทั้งหมด172 กิโลเมตรด้วยกันมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกท้อตอนที่100 กว่าแล้วเขาก็ล้มด้วยจริงๆเราก็ให้เขาตัดสินใจเลยถ้าเขาจะออกก็ไม่จบก็ได้แต่เขาใจเขาสู้พอใจเขาสู้มันก็ทำให้เราสู้ไปในตัวด้วยจริงๆก็คือพี่เอตั้งใจพาเราจนจบมาได้แล้วก็ได้ตามเวลาแล้วก็เป็นเลสที่เราตั้งใจว่าเราจะต้องจบเลสนี้นะเราถึงจะแต่งงานกันก็สำเร็จตามเป้าหมายที่เราต้องการก็ขอบคุณที่ได้เจอกันที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วก็เติมเต็มความรู้สึกดีๆมีความห่วงใยมีความปรารถนาดีแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดมีเขาเป็นความสุขของตัวเองใช้ชีวิตร่วมกันพยายามจะประคับประคองแล้วก็สร้างชีวิตครอบครัวที่ดีต่อไปในอนาคตร่วมกันครับรักจากใจครับผมจริงๆต้องใช้คำพูดว่าขอบคุณที่เราสองคนได้มาเจอกันขอบคุณที่รักกันแล้วก็ขอบคุณทุกๆเรื่องที่เรายังสามารถจับมือผ่านด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มรู้จักกันค่ะขอบคุณที่มาเจอกันแล้วก็ขอบคุณที่รักกันค่ะ